สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำเทศนาจากอาจารย์อนุภาพเมื่อเช้านี้พี่น้องกับผมเป็นคริสเตียนมา39 ปีเกือบ40 ปีคำเทศนาเมื่อเช้าเป็นคำเทศนาที่ดีที่สุดที่ผมเคยฟังมาพี่น้องครับเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับพอฟังแล้วอยากเปลี่ยนชีวิตเลยแม้แต่ผมเองผมนั่งฟังอยู่ผมกำลังคิดว่าผมจะเปลี่ยนชีวิตเป็นคำเทศนาที่ยอดเยี่ยมพูดถึงเอโนคดำเนินกับพระเจ้าพี่น้องครับถ้าพี่น้องกลับไปฟังนะเมื่อเช้าเนี่ยนะเอโนคดำเนินกับพระเจ้าไปฟังแล้วพี่น้องเวลาฟังเนี่ยผมจะบอกพวกที่นมัสการตามบ้านอ่ะหรือพวกที่นมัสการโดยใช้ Wi-Fi เขาไม่ได้นมัสการหรอกเพราะเขาฟังแบบไหนคุณรู้ไหมคนบางคนไม่มานมัสการที่คริสตจักรแต่อยู่ที่บ้านเขาฟังแบบไหนพี่น้องรู้ไหมคือเขาเปิดปุ๊บแล้วเขาก็ทำกับข้าวด้วยแล้วพอทำเสร็จเขาก็ไปนั่งฟังอีกแป๊บหนึ่งโทรศัพท์กิ้งเข้าเดี๋ยวก่อนแล้วคุณรู้ไหมซาตานมันจะเอาโทรศัพท์เข้ามาตอนไคลแม็กซ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตตอนสำคัญจะมีคนมาหาตอนสำคัญอยากจะเข้าห้องน้ำนั่นไม่ใช่การนมัสการพระเจ้าคือฟังมั่วๆฟังผ่านๆเวลาผมฟังเทศนาจากคนผมจะนั่งฟังเลยผมนั่งแล้วผมฟังจริงนะผมไม่เดินไปเดินมาแบบเดินไปเดินมาทำอาหารไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยเดินไปรินน้ำข้างบ้านมาคุยข้างบ้านคุยกลับมาถึงไปที่ไหนแล้วไม่รู้มันต่อกันแล้วบางคนเขาบอกเขานมัสการพระเจ้าที่บ้านไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับนมัสการพระเจ้าที่บ้านต้องมาที่คริสตจักรพี่น้องอยู่คริสตจักรไหนพี่น้องกลับไปอยู่ในคริสตจักรของพี่น้องนมัสการที่บ้านไม่มีเพราะฉะนั้นตะกี้เนี่ยดีมากเลยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับรับรองได้เลยพี่น้องตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟังที่ไหนแบบเนี้ยคำเทศนาแบบเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องจะไม่เคยฟังที่ไหนในโลกใบนี้ก็ฟังจากอาจารย์อนุภาพแล้วดูว่าผมพูดจริงไหมมันจะเปลี่ยนชีวิตพี่น้องจริงๆพี่น้องอยากจะเปลี่ยนชีวิตเลยเวลาเรียนถึงเอโนคดำเนินกับพระเจ้าโอ้มันสุดยอดจริงๆครับฟังแล้วก็รู้สึกโอ้โหตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตั้งแต่เป็นคริสเตียนมานะไม่เคยก็ได้ก็ไม่เคยฟังเทศนาที่ดีขนาดนี้ถึงเมื่อเช้านี้ที่ได้ฟังขอบคุณพระเจ้าจริงๆโอเคต่อไปในรอบนี้เราจะดูหนังสือสดุดีบทที่133หนังสือสดุดีบทที่133อาจารย์อนุภาพเขาจะชอบแบบอธิบายโอ้โหชัดๆนะคือเอามาขย้ำเอามาเหมือนกันเลยเขาเรียกว่าเอามา meditation เรียก meditation หรือเอามาขบเคี้ยวเอาพระวจนะพระเจ้ามาขบเคี้ยวนี่เขาเรียกว่าเป็นอธิบายโอ้โหสุดยอดนะวันนี้มีแต่คนหยิบพระคัมภีร์มาแล้วเทศตามที่ตัวเองอยากพูดอันนี้นะไม่ใช่แบปติสต์เป็นพวกโปรเตสแตนต์จะหยิบพระคัมภีร์มาแล้วก็พูดไปเรื่อยพูดตัวเองอยากพูดทิ้งพระคัมภีร์แล้วก็พูดไปแบปติสต์จะเทศนาแบบอธิบายหยิบข้อคัมภีร์มาเจาะลึกเข้าไปในพระคำของพระเจ้าเปิดเผยมันออกมานี่เรียกว่าแบปติสต์การศึกษาพระวจนะของแบปติสต์เป็นแบบนั้นพี่น้องดูสดุดีบทที่133ข้อ1ถึง3หน้า1292 1291 สดุดีบทที่133ข้อ1ถึงข้อ3ดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใดเหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะไหลอาบลงมาบนหนวดเคราบนหนวดเคราของอาโรนไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่านเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนเหมือนน้ำค้างซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยนเพราะว่าพระเยโฮวาทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตจำเริญเป็นนิจเอเมนสรรเสริญพระเจ้าสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องมาคบคิดด้วยกันในวันนี้พี่น้องทราบไหมว่าหัวข้อเราวันนี้คือมีพายุใหญ่กำลังจะมามีพายุใหญ่กำลังจะมาแล้วมันจะมาปีหน้ามาแน่นอนพี่น้องครับคือขนาดคนไม่เชื่อพระเจ้าเขายังรู้เลยว่าปีหน้าจะหนักสาหัสเลยหนักในทุกเรื่องจะมีพายุเข้ามาคนไม่เชื่อพระเจ้าเขารู้นะตัวเตรียมรับมือได้เลยปีหน้าจะหนักยิ่งกว่าปีนี้ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของสงครามเรื่องของความอดอยากเรื่องของเศรษฐกิจมันเป็นพายุใหญ่มันจะเข้ามาแล้วปีหน้ามันเข้าแน่ๆหัวข้อเราคือมีพายุใหญ่นะมีพายุใหญ่กำลังจะเข้ามาเพราะฉะนั้นคนไม่เชื่อพระเจ้าก็รู้ถึงเรื่องนี้แล้วเขาก็เตือนกันอยู่ในพี่น้องเข้าไปดูใน YouTube เขาก็จะมาเตือนกันว่าระวังดีๆนะระวังดีๆปีหน้านี่หนักแน่ๆปีหน้าหนักแน่ๆทุกเรื่องทุกระบบการงานทั้งหมดทั้งประเทศระหว่างประเทศการสงครามต่างๆ
มันจะมาอย่างรุนแรงพายุต่างๆน้ำท่วมแผ่นดินไหวเศรษฐกิจโรคระบาดมันจะยิ่งกว่าปีที่ว่ามีคนตายเนี่ยคนตายกันเยอะแยะเนี่ยมันจะยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นพวกเราก็รู้เพราะพระคัมภีร์บอกเราว่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะนี่มันคือยุคสุดท้ายยุคสุดท้ายทุกสิ่งมีแต่จะเลวลงไม่มีอะไรดีขึ้นมันจะเลวลงพี่น้องเข้าใจนะพายุมันจะมาแน่นอนปีหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องคืออะไรครับเมื่อเรารู้ว่าพายุจะมาเราต้องเตรียมตัวผมไม่ได้พูดเฉพาะเวสเกตอย่างเดียวแต่ผมอยากจะบอกพี่น้องที่ลาดพร้าวที่จะฟังผมด้วยผมอยากจะบอกพี่น้องที่ลาดพร้าวที่ฟังผมอยู่ว่าเราต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับพายุที่จะเข้ามาบางทีเรานั่งอย่างเงี้ยเราไม่รู้ปีหน้าจะมีใครหายไปไหมเห็นไหมครับปีแล้วคนอยู่หายไปเยอะมากบางทีคนที่ผมรักนะอาจารย์ทอมนะอยู่หายไปแล้วคนนั้นหายไปคนนี้หายไปคนนั้นหายไปคนนี้หายไปมีแต่คนหายไปแบบน่าตกใจเมื่อปีที่แล้วน่าตกใจคนใกล้ๆตัวเราหายไปหายไปคืออะไรครับคือตายไปอยู่กับพระเจ้าเป็นคริสเตียนเป็นปีหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะหายไปเราไม่รู้อาจจะเป็นผมก็ได้อาจจะเป็นผมหายไปซึ่งเราก็พร้อมนะเราก็บอกโอเคพระเจ้าไม่เป็นไรอยู่กับพระเจ้าเป็นสิ่งดีทีนี้สิ่งที่วันนี้ผมอยากจะบอกเราก็คือมีพายุใหญ่กำลังจะมาในปีหน้าเนี่ยเพราะเราควรจะทำยังไงวันที่31 ธันวาพี่น้องจำไว้นะพี่น้องลาดพร้าวผมรู้คนบางคนจะไปเที่ยวผมรู้31พี่น้องบางคนจะไปเที่ยวบางคนบอกไม่เป็นไรฉันไม่ขอบคุณพระเจ้าที่บ้านก็ได้ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับผมเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากทุกปีนะ31 ธันวามันเป็นวันสิ้นปีเป็นคริสตจักรทุกครั้งเลยจัดงานไม่ได้งานเฉลิมฉลองไม่ใช่งานกินเลี้ยงแต่เป็นงานที่เรียกว่าเราจะมาเพื่อจะจัดเตรียมชีวิตของเราให้ชีวิตเราปลอดภัยในปีต่อไปเราจัดเตรียมเพื่อชีวิตเราจะปลอดภัยในปีต่อไปเราทำแบบนี้ทุกปีแล้วพี่น้องครับเรารอดมาเจอปัญหาอุปสรรคมากมายเรารอดมาได้เพราะเราทำแบบนี้ทุกปีเป็นสิ่งที่เราจะศึกษาด้วยกันก็คือมีพายุใหญ่กำลังจะมาแล้วก็ผมอยากจะบอกเราว่า31เจอกัน31 ธันวาเราจะเจอกันที่คริสตจักรเวสเกตนี้นะครับแล้วทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดเผยหลังจากนี้จะเทศนาโอเคให้เราสงบใจเราจะอธิษฐานพระบิดาเจ้าเรารักพระองค์เราขอบคุณสรรเสริญพระองค์สำหรับความรอดที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับคำเทศนาเมื่อเช้านี้ก็เป็นการกระตุ้นใจเราอยากให้เราเป็นเหมือนกับเอโนคพระบิดาเจ้าเป็นเหมือนกับเอโนคในยุคสุดท้ายที่ดำเนินกับพระองค์เดินกับพระองค์พระบิดาเจ้าโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในรอบที่2นี้เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะจัดเตรียมชีวิตไว้ให้พร้อมสำหรับปีต่อไปเราอธิษฐานฝากทุกสิ่งวันนี้ไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ด้วยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน31 ธันวาเราจะทำอะไรก็คืออาทิตย์หน้าแล้วนะอาทิตย์หน้าแล้ว31 ธันวาเราจะมาที่นี่มาทำอะไรกันลาดพร้าวก็จะมาที่นี่มาทำอะไรกันผมอยากจะเปลี่ยนใจพี่น้องที่ลาดพร้าวบางคนที่ว่าไม่เป็นไรนะไม่มาก็ได้อยู่บ้านก็ได้บางคนก็เตรียมแผนการจะไปเที่ยวบางคนก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ผมอยากจะหนุนใจคุณเราจะมาทำอะไรกันที่นี่ข้อหนึ่งสิ่งที่หนึ่งที่เราจะมาทำกันคือข้อที่เราอ่านเนี่ยพระคัมภีร์สอนว่าดูเถิดซึ่งพี่น้องคือพวกคริสเตียนพี่น้องที่อาศัยอยู่ด้วยกันคริสเตียนเวลามันรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีเป็นการน่าชื่นใจมากสักเท่าใดพี่น้องครับพี่น้องไม่เป็นไรฉันอยู่ที่บ้านคนเดียวเดี๋ยวฉันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับปีที่ผ่านมาขอพระเจ้าอวยพรในปีต่อไปพระเจ้าสอนว่ามาอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวมกันมารวมกันพี่น้องคริสเตียนมารวมกันพระเจ้าบอกว่าเวลาเราทำแบบนี้คนเดียวไม่เหมือนพี่น้องอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่เหมือนพระคัมภีร์สอนว่าอะไรมารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นการดีเป็นการน่าชื่นใจเวลาเรามาอยู่ร่วมกันเดี๋ยววันที่31เราจะมาลาดพร้าวจะมาเราจะมาวันที่31พระเจ้าบอกว่าเวลาพระเจ้าทอดพระเนตรดูพระเจ้าบอกว่าเวลาคริสเตียนมารวมกันเป็นครอบครัวมารวมกันเหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะไหลอาบลงมาบนหนวดเคราคือเวลาเขาเจอมาอาโรนอาโรนเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระเจ้าเอาน้ำมันเทที่ศีรษะของอาโรนอันนั้นน้ำมันนั้นเปรียบเหมือนอะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำไมต้องฉลองเพราะเขาต้องการให้อาโรนมีฤทธิ์เดช
เราไม่มีฤทธิ์เดชถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อน้ำมันเทที่ศีรษะอาโรนน้ำมันก็ไหลอาบลงมาทั่วตัวของเขานั่นทำให้อะไรครับอาโรนประกอบด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าแต่ว่าเวลาคริสเตียนมารวมกันพระเจ้าจะเทน้ำมันลงมาอย่างพวกเราพระองค์จะเทพระพรของพระองค์ลงมายังพวกเราเป็นเหมือนน้ำมันไหลอาบลงมาบนหนวดเขาบนหนวดเขาของอาโรนไหลลงมาบนคอเสื้อของท่านเหมือนน้ำค้างที่พระเจ้าแต่ว่าเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนภูเขาเฮอร์โมนเป็นภูเขาที่มีน้ำเหมือนน้ำค้างซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยนมันจะนำน้ำของมันมาให้ซิโยนไม่มีเฮอร์โมนจะพาน้ำมาที่ซิโยนเพราะว่าพระเยโฮวาห์จะทรงบังคับบัญชาพระพรคือชีวิตจำเริญที่นั่นเวลาลูกของพระเจ้ามันรวมกันแล้วขอพรจากพระเจ้าพระเจ้าตรัสบอกพระเจ้าจะบังคับพรคุณเคยเห็นพระเจ้าบังคับฝนมั้ยมันนี่ตกตรงนี้เมฆมาแล้วเพื่ออะไรหยุดเลยตกมันตกทันทีพระเจ้าบังคับเมฆพระเจ้าบังคับน้ำฝนพระเจ้าบังคับทะเลว่าเจ้ามาได้แค่นี้เกินนี้ไม่ได้พระเจ้าบังคับพรได้พระเจ้าแต่ว่าลูกของพระเจ้ามันรวมกันสิ่งแรกที่มันจะมาทำอะไรครับหนึ่งมาสรรเสริญพระเจ้ามันร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เราจะร่วมกันกับพี่น้องที่ลาดพร้าวมาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระองค์สองมาฟังคำเทศนาหนุนใจฟังคำเทศนาหนุนใจจากคนของพระเจ้าแล้วเวลาพระเจ้าแต่ว่าเวลาเรามาแล้วร่วมไปแบบนั้นพระพรของพระเจ้าจะไหลลงมาพระเจ้าจะบังคับพรให้พรทั้งหมดมาอยู่ในห้องนี้และพระเจ้าจะเทพรของพระองค์ลงไปยังทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องในวันนั้นวันที่31ถ้าพระเจ้าให้มีนะเพราะเราไม่รู้จะเกิดขึ้นเราพรุ่งนี้วันที่31ผมอาจจะไม่อยู่ก็ได้หรืออาจจะมีคนบางคนไม่อยู่ก็ได้เราไม่สามารถจะพูดว่าฉันจะอยู่แน่นอนไม่แน่ชีวิตเนี่ยไม่ใช่ของเราเราบอกฉันจะอยู่ไม่คุณพูดไม่ได้คุณออกไปไม่ได้ทำอะไรคุณยืนอยู่ข้างถนนกำลังเล่นมือถือรถมันพุ่งเข้ามาชนคุณบนวันที่คุณยืนอยู่บนฟุตบาทไม่ได้ทำอะไรคุณนั่งรอรถเมล์คุณไม่ได้ทำอะไรคุณนั่งรอรถเมล์ปลอดภัยมีรถ10 ล้อพุ่งมาชนคุณตายชีวิตไม่ได้เป็นของเราเป็นของพระเจ้าเพราะเราต้องพร้อมเสมอโอเคพระคำของพระเจ้าพูดว่า1วันที่31พี่น้องบอกเราก็นมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์อยู่นะอันนี้พิเศษครับทำไมต้องพิเศษต้องพิเศษ31คือพิเศษเพราะเราจะขึ้นไปอีกปีหนึ่งและปีนี้ล่ะคือปีหน้าเนี่ยนะปี23มันจะอันตรายยิ่งกว่า22พายุมันจะลูกใหญ่ยิ่งกว่า22มันจะเข้ามาสู่ชีวิตของเราครอบครัวของเราพี่น้องต้องเตรียมพร้อมพี่น้องต้องเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นมาสรรเสริญพระเจ้ามาฟังเทศนาหนุนใจแล้วมารวมกันพระเจ้าจะบังคับพรของพระองค์ให้ลงมาท่ามกลางเรานี่คือข้อ1ข้อที่2มาทำไมต้องมา31มาขอบคุณครับเมื่อปีที่แล้วผมก็ทำทุกปีผมก็ขอพรงั้นทุกปีแล้วพระเจ้าก็อวยพรทุกปีเมื่อพระเจ้าอวยพรคุณต้องทำไงคุณจะขอบคุณไม่ใช่คุยตัวใครตัวมันเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันทั้งปีอยู่มาอย่างสงบสุขพระเจ้าปกป้องมาตลอดทั้งปีพอถึงวันที่สุดของปีแทนที่มาขอบคุณพระเจ้าทำอะไรครับไปเที่ยวสนุกทิ้งพระเจ้าพี่น้องจะเอาแต่รับอย่างเดียวไม่ได้พี่น้องจะเอาแต่รับอย่างเดียวไม่ได้ตลอดปีพี่น้องจะมีเรื่องเล่าเยอะแยะและเรื่องสำคัญที่พี่น้องจะเล่าเรื่องนี้เรื่องกางเขนของพระคริสต์เรามาขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรามาขอบคุณไหมต้องการพระเจ้าครับพระองค์อยากให้ลูกของพระองค์มารวมกันที่นี่เพื่อจะมาขอบคุณพระองค์ต้องการไหมผมตอบเลยนะต้องการพระเจ้าต้องการพระเจ้าต้องการให้ลูกของพระเจ้าไม่เป็นคนเนรคุณพระเจ้าต้องการให้ลูกของพระเจ้ารู้จักการขอบคุณในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราปกป้องคุ้มครองเรามาทั้งปีอวยพรเราทุกเรื่องมาทั้งปีพี่น้องดูลูกาบทที่17หนังสือลูกาบทที่17ผมพูดแทนพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการแล้วตอนนี้ก็พี่น้องก็จะเห็นว่าคำพูดผมถูกต้องหนังสือลูกาบทที่17
หนังสือลูกาบทที่17ข้อ17ลูกาบทที่17พระเยซูพบกับคนโลกเรื้อนเรื่องนี้นะในข้อ11นะบทที่11ข้อ10บทที่17ข้อ11หน้า2081เนี่ยผมอธิบายก่อนพระเยซูพบคนโลกเรื้อน10 คน10 คนมาขอพระเยซูว่าเราเป็นโรคเรื้อนเราอยากจะหายจากโรคเรื้อนพวกโรคเรื้อนทำมาหากินไม่ได้โรคเรื้อนเป็นโรคที่คนรังเกียจไม่สามารถอยู่ในสังคมได้เขาร้องส่งเสียงดังตั้งในข้อ12เวลาพบพระเยซู10 คนเวลาพบพระเยซู13เขาร้องเสียงดังว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิดเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสว่าจงไปแสดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิดต่อมาเมื่อกำลังเดินไปเขาก็หายสะอาดพระองค์รักษาเขาเป็นโรคเรื้อนและพระองค์ทรงรักษาเขาทีนี้ข้อที่เราจะอ่านคือข้อ15ถึงข้อ19โอเค15ถึง19ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระบาทของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรียฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10 คนหายสะอาดไม่ใช่หรือแต่9 คนนั้นอยู่ที่ไหนไม่เห็นผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้าเว้นไว้แต่คนต่างชาติคนนี้แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูรักษากี่คนครับ10 คนพระเยซูหวังว่า10 คนจะมาขอบคุณพระเยซูคิดพวกโลกเรื้อนมันซีเรียสมากนะคือสมัยก่อนนะคุณหมดอนาคตแล้วคุณไปโลกเรื้อนคุณต้องอยู่ตามถ้ำนะคุณอยู่ในสังคมไม่ได้คุณจะมาซื้อของก็ไม่ได้คุณต้องยืนไกลๆผมเป็นมนทินผมเป็นโลกเรื้อนผมเป็นคุณต้องปิดปากแล้วตะโกนเสียงดังให้คนรู้ว่ามนทินมาแล้วมนทินมาทุกคนก็แตกกระเจิงคุณเข้าใกล้คนเข้าหินขว้างเพราะสมัยนั้นคือคนเป็นโรคเรื้อนรักษาไม่หายเป็นโรคติดต่อไม่มีใครอยากจะแตะต้องหรือเขาไปยุ่งเกี่ยวกับคนโรคเรื้อนไม่อยากให้คุณไปเดินตามถนนดูคุณจะเอาโรคมาแพร่ถนนเขาถูกไล่ไปอยู่ในภูเขาอยู่ในกลุ่มของโรคเรื้อนยิ่งอยู่เยอะก็ยิ่งเรื้อนพักมากขึ้นจมูกหายนิ้วหายมือหายเท้าหายแหว่งไปหมดหูหายยิ่งอยู่กับโรคเรื้อนมันก็ยิ่งมากมันก็เป็นมากขึ้น10 คนนี้มาวิงวอนขอพระเยซูว่าพระเยซูนายเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วยพระเยซูสงสารเขาแต่โอเคพระองค์ช่วยเขา10 คนหายโรคแล้วพระองค์คิดเขาต้องมาขอบคุณพอพระองค์รักษาเขาแล้วเมื่อหายแล้วต้องมาขอบคุณปรากฏว่าใน10 คนมาคนเดียวมีคนเดียวกลับมามีคนเดียวกลับมาอีก9 คนไม่มาขอบคุณนะฝ่ายคนหนึ่งใน10 คนนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังเวลาเขากลับมาเขาสรรเสริญใครครับเขาสรรเสริญพระเยซูพระเยซูคือพระเจ้าเขาไม่ได้พูดแล้วพระเยซูเป็นคนธรรมดาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญใครพระเยซูคือพระเจ้าเขาตะโกนเสียงดังกราบลงที่เท้าของพระเยซูกราบที่เท้าของพระเยซูคือสมัยนี้คุณกราบที่เท้าใครไม่ได้นอกจากพระเจ้าคุณกราบเท้ามนุษย์ไม่ได้กราบได้แต่พระเจ้าและคนคนนี้มาถึงร้องเสียงดังกราบลงที่พระบาทของพระเยซูขอบคุณพระองค์และคนนั้นเป็นคนใครครับเป็นคนต่างชาติเป็นชาวสมาเรียอีก9 คนไปยิวหายไปหมดคนที่เชื่อในพระเจ้าหายไปหมดมีแต่คนต่างชาติคือสมาเรียมาขอบคุณพระเยซูมีคำถามฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10 คนหายโรคไม่ใช่หรือมี10 คนหายโรคไม่ใช่หรืออีก9 คนอยู่ที่ไหนทุกวันที่31พระเยซูจะถามว่าอีก9 คนอยู่ที่ไหนทำไมมา1 คนทำไมอีก9 คนไม่มาขอบคุณอีก9 คนทำไมไม่มาขอบคุณพระพรของพระเจ้าก็สิ้นสุดในวันที่31ของปี22และพระพรของพระองค์จะเริ่มต้นใหม่ในปี23ถูกไหมเพราะมันหมดวันแล้วเป็นพระพรของพระเจ้าก็สิ้นสุดลงที่31 ธันวา22เมื่อสิ้นสุดเราก็ต้องมาขอบคุณเพราะเรารับมาตลอดแล้วจนถึงเวลานั้นนะคือ31ตั้งแต่มกราเรื่อยมาเราก็มาขอบคุณเพื่ออะไรครับเพื่อหวังว่า23จะรับใหม่
เดี๋ยวจะไปขอบคุณป้าย31 ธันวา33พี่เยซูถามว่าหายไปไหน9 คนทำไมอีก9 คนไม่มาขอบคุณไม่อยากให้พี่น้องเปลี่ยนใจนะพี่น้องที่ขี้เกียจไม่เป็นไรขี้เกียจออกมาตามใจพี่น้องนะถ้าพี่น้องคิดว่าปีหน้ามันไม่น่ากลัวก็ตามใจตัวใครตัวมันนะครับส่วนผมไม่เอาด้วยผมมาแน่นอนแล้วผมมีทุกปี31 ธันวาเรามีทุกปีเราจะมาขอบคุณ1เราจะมารวมกันเพื่อจะรับพร2เราจะมาขอบคุณ3เราจะทำอะไรอีกในวันนั้น3คือเราจะมาขอพรสำหรับปี23แล้วขอบคุณที่ผ่านมาทั้งหมดเดี๋ยวพี่น้องจะได้ออกมายืนตรงนี้มาขอบคุณในวันที่31เราจะได้มีโอกาสออกมาแล้วขอบคุณพระเจ้าเราคงจะใช้เวลาเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงบางทีทุกคนจะออกมาขอบคุณทุกคนถ้าคุณอยู่ที่บ้านคุณขอบคุณยังไงพระเจ้าบอกว่าเมื่อบุตรของพระเจ้าเมื่อครอบครัวของพระเจ้ามารวมกันพระเจ้าจะบังคับพรที่อยู่ที่นั่นแต่ก็พระเจ้าอยู่คนเดียวก็เรื่องของคุณขี้เกียจมาคุณไม่เห็นความสำคัญคุณไม่ต้องการจะมาพระเจ้าทอดพระเนตรดูพระเจ้าเห็นใจแล้วพระเจ้าเห็นใจแล้วว่าคุณเป็นคนแบบไหนเข้าใจไหมข้อที่3คือมาเพื่ออะไรขอพรสำหรับปีอะไรปี23มาขอพรเพราะ23มีพายุใหญ่กำลังรออยู่เรารู้มาขอพรจากพระเจ้าขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการดำเนินอะไรกันในการดำเนินชีวิตว่าจะเดินยังไงขณะที่เศรษฐกิจกำลังลำบากเราจะไปยังไงพระเจ้าขอสติปัญญาขอสติปัญญาในเรื่องของการงานพระเจ้าปีหน้าไม่รู้จะตกงานปีหน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับที่ทำงานเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจในครอบครัวของเราจะเกิดอะไรขึ้นกับทรัพย์ที่เรามีอยู่จะมีไฟมาเผาบ้านเราจนหมดไหมจะมีอุบัติเหตุจนเงินเราสูญไปหมดไหมเราจะป่วยจนต้องเอาเงินทั้งหมดออกมาใช้ทั้งหมดไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราไม่รู้เป็นพระเจ้าเรามาขอพรในเรื่องของการดำเนินชีวิตเราขอพรในเรื่องของการงานเรามาขอพรในเรื่องของครอบครัวเราครอบครัวเราจะปลอดภัยไหมซาตานมันต้องการทำลายครอบครัวของเราทุกคนคุณเป็นคริสเตียนคุณเป็นครอบครัวคริสเตียนซาตานต้องการทำลายครอบครัวของเราให้มันทำลายครอบครัวเราไม่ได้เราต้องมาขอพรผมบอกพี่น้องได้นะพระเจ้ามีสิ่งพิเศษจะให้เราเสมอในวันพิเศษวันเกิดเวลาพี่น้องครบรอบวันเกิดพี่น้องจัดงานวันเกิดบางทีพี่น้องใฝ่ฝันว่าจะมีคริสตจักรจะมีใครคิดถึงเราไหมคริสตจักรจะมีแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไหมจะมีสักคนหนึ่งคิดเป็นไหมต้องซื้อเค้กมาให้เราจะมีคนคิดเป็นบ้างไหมต้องให้ของขวัญเราบ้างนะจะมีใครคิดเป็นไหมมาพูดคำดีๆไงสุขสันต์นะวันเกิดสุขสันต์วันเกิดมีคนจะคิดดีๆไหมที่จะพูดนี้กับเราแล้วเราลืมพระเจ้าเราหวังแต่จะได้คำพูดสวยๆจากมนุษย์เขาก็พูดเป็นอย่างนั้นครับเขาพูดเป็นอย่างนั้นบางทีเขาเคยให้เรามาว่าขอพระเจ้าอวยพรในวันเกิดเขาเคยบอกงี้มาเราก็ตอบกลับไปขอพระเจ้าอวยพรวันเกิดคุณเหมือนที่คุณเคยบอกฉันนะเดี๋ยวผมจะอธิษฐานเผื่อในวันเกิดนะเขาพิมพ์เฉยเขาไม่อธิษฐานคุณกี่ครั้งที่เราบอกไม่เป็นไรผมจะอธิษฐานเผื่อแล้วกี่ครั้งที่คนไม่อธิษฐานจริงพูดให้มันดูดีพูดเดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อนะคนที่จะเป็นเดี๋ยวอธิษฐานเผื่อพูดเดี๋ยวอธิษฐานเผื่อคือพูดไปเลยอธิษฐานไหมไม่ได้อธิษฐานพูดให้มันดูดีพูดให้มันดูว่าโอ้โหมีคนรักเราเยอะมีคนสนใจเราเยอะจริงๆไม่ใช่มีผู้หนึ่งที่รักเรามีผู้หนึ่งจริงใจมีผู้หนึ่งที่มีของขวัญให้เราเสมอในวันพิเศษในชีวิตของเราแต่เราไม่สนใจผู้นั้นเราสนใจมนุษย์มากกว่าเราลืมสนใจพระองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดในชีวิตของเราครบรอบแต่งงานเราถ่ายรูปปุ๊บ
งให้คนดูโอ้โหหวานมากโอ้น่ารักมากโอ้โหเมื่อก่อนนั้นสวยมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวยแล้วเมื่อก่อนสวยมากหล่อมากเราก็ดูเอารูปของเราตอนแต่งงานมาให้คนดูแล้วเขาจะพูดยังไงเขาจะชื่นชมไหมเขาจะดีใจกับการครบรอบวันเกิดของเราไหมเขาทำเป็นพิธีแต่มีผู้หนึ่งจริงใจมีผู้หนึ่งที่รักเราจริงๆมีผู้หนึ่งที่จะอวยพรเราจริงๆในวันสำคัญในชีวิตเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์ในวันสำคัญพี่น้องครับพี่น้องขอได้ในวันเกิดของพี่น้องไม่ต้องไปสนใจมากมนุษย์มันจะมีสัก100 คนไหมอธิษฐานเผื่ออธิษฐานเผื่อพระเจ้าอวยพรอธิษฐานเผื่อจะมีสัก100 คนมันไม่มีประโยชน์ที่เขาพูดเองแล้วครับวันสำคัญพี่น้องหันมาหาพระเยซูวันเกิดหันมาหาพระเยซูวันปีใหม่หันมาหาพระเยซูพระเยซูมีของขวัญที่ดีทุกครั้งในวันพิเศษในชีวิตของเราเวลากษัตริย์โซโลมอนครองราชย์กษัตริย์โซโลมอนขึ้นครองราชย์แทนกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์โซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกที่โลกต้องรู้จักว่าคุมทรัพย์โซโลมอนคือเขาร่ำรวยมหาศาลมากโซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกจนคนก็ถึงมีเรื่องว่าคุมทรัพย์โซโลมอนเพราะเขารวยมากสมัยเขาทองไม่มีค่าเงินไม่มีค่าเพชรพลอยต่างๆไม่มีค่าเพราะเขาเยอะเหลือเกินเขาได้เยอะเหลือเกินในวันที่เขาขึ้นครองราชย์และมีการจัดเตรียมในการครองราชย์ในวันนั้นโซโลมอนก็เลยคิดโอ้ยพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่เนี่ยต้องเตรียมงานแล้วโอ้จะขึ้นครองราชย์ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่สำหรับขึ้นครองราชย์คืนนั้นพระเจ้ามาหาโซโลมอนในวันที่โซโลมอนจะขึ้นครองราชย์โซโลมอนก็ถวายบูชาให้กับพระเจ้าว่าเขาอยากได้รับพรจากพระเจ้าเขาถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าเขาอยากจะได้รับพรคืนนั้นพระเจ้ามาหาโซโลมอนในความฝันพี่ต้องดูนะ2 พงศาวดารบทที่2 พงศาวดารบทที่2 พงศาวดารบทที่หน้าที่921หน้าที่921 1เรามาสรรเสริญพระเจ้า2เรามาขอบคุณ3เรามาขอพรขอสติปัญญาในการดำเนินชีวิตโอเคเราดู2 พงศาวดารบทที่1เราดูข้อ7ถึงข้อ10ในคืนนั้นพระเจ้าทรงปรากฏแก่โซโลมอนและตรัสกับพระองค์ว่าเจ้าอยากให้เราให้อะไรเจ้าก็จงขอเถิดและโซโลมอนทูลพระเจ้าว่าพระองค์ได้ทรงสำแดงความเมตตายิ่งใหญ่แก่ดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์และทรงกระทำให้ข้าพระองค์ปกครองแทนโอ้ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าขอให้พระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์เป็นจริงณบัดนี้เพราะพระองค์ได้ทรงตั้งให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือชนชาติที่มากอย่างผงคลีแห่งแผ่นดินโลกขอทรงประทานสติปัญญาและความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะเข้านอกออกในต่อหน้าชนชาตินี้เพราะผู้ใดเล่าที่จะวินิจฉัยประชาชนของพระองค์ได้ซึ่งใหญ่โตนักโอเคในคืนนั้นเองพระเจ้ามาหาโซโลมอนและคำถามคือพระเจ้าถามโซโลมอนว่าเจ้าอยากให้เราให้อะไรเจ้าจงขอเถิดเจ้าจะครองราชย์ใช่ไหมเจ้าอยากได้ของขวัญอะไรจากเราขอเลยพี่น้องครับในวันเกิดเราพระเจ้าตรัสแบบนี้แต่เราไม่เคยสนใจพระเจ้าวันนี้วันเกิดของเจ้าใช่ไหมเจ้าอยากได้อะไรขอสิเราไม่สนใจเสียงนี้สนใจแต่มนุษย์พ่อจะให้บ้างไหมแม่จะให้บ้างไหมใครจะให้เพื่อนจะให้ไหมอาจารย์ว่าไงอาจารย์จะให้ไหมเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการอะไรเราจะให้เราไม่เอาเสียงนั้นเราไม่สนใจเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเราเสมอในวันพิเศษในชีวิตของเราว่าเจ้าอยากได้อะไรพระเจ้าจะถามเรามีของดีจะให้เรามีของขวัญจะให้เราให้จริงๆไม่เหมือนคนเพื่อนเขาไม่ให้เธอจริงหรอกเขาพูดเองกันนะพระองค์แต่ว่าพระองค์มีของดีพระองค์มีของขวัญจะให้เราในวันเกิดเจ้าอยากได้อะไรขอสิเราไม่ขอบางทีเราขอเป็นงั้นนะเราไม่ได้ขอจริงๆเราไม่ได้ขอเพราะเราอยากได้จริงๆจากพระเจ้าโซโลมอนพระเจ้าถามโซโลมอนว่าพรุ่งนี้เจ้าจะขึ้นครองราชย์ใช่ไหมเจ้าอยากให้เราให้อะไรกับเจ้าขอเลยเราจะให้วันพิเศษใช่ไหมวันครองราชย์เจ้าอยากได้อะไรโซโลมอนฉลาดมาก
โซโลมอนเขาขออะไรโซโลมอนบอกว่าข้าพเจ้ากำลังจะขึ้นครองราชย์ข้าพเจ้าจะปกครองคนอิสราเอลพี่น้องต้องรู้อย่างนะคนอิสราเอลไม่เหมือนชนชาติอื่นนะคนที่ฉลาดที่สุดในโลกคือคนประเทศไหนครับอิสราเอลฉลาดที่สุดในโลกไม่มีคนที่ฉลาดเหมือนกับเขาคนยิวฉลาดวันนี้คนยิวอยู่ในโครงการใหญ่ๆของโลกทั้งนั้นเลยคนยิวพระเจ้าแต่ว่าคนยิวหนึ่งคนมีความฉลาดมากกว่าคนต่างชาติเป็นหมื่นเป็นคนหนึ่งเท่ากับเป็นพันคนหมื่นหนึ่งคนนะเทียบเท่าคนพันคนคนยิวพระเจ้าอวยพรเขาเป็นประเทศที่ฉลาดมากพระเจ้าอวยพรพวกเขาโซโลมอนบอกข้าพเจ้าจะต้องมาครอบครองคนฉลาดคนของพระองค์คนอิสราเอลเป็นคนฉลาดและข้าพเจ้าเป็นเด็กหนุ่มขึ้นมาข้าพเจ้าจะครอบครองเขาอย่างไงพระเจ้าสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากได้คือขอสติปัญญาขอสติปัญญาในการครอบครองคนเหล่านี้แม่ข้าพเจ้าทำไม่ได้งานใหญ่มากไม่ใช่คนคนเดียวทั้งประเทศแล้วไม่ใช่ธรรมดากองทัพข้าศึกล้อมรอบหมดเลยมีแต่คนจะเข้ามาทำร้ายในสมัยก่อนมีแต่คนเข้ามาตอนที่ดาวิดอยู่ดาวิดเป็นนักรบกษัตริย์ดาวิดเป็นนักรบไม่มีประเทศใดอยากจะต่อสู้กับเขาแต่เมื่อดาวิดจะตายประเทศต่างจ้องแล้วเขาใกล้ตายแล้วดาวิดมหาราชใกล้จะตายแล้วเดี๋ยวลูกขึ้นมาเราจะเข้าไปโจมตีมีแต่คนเข้ามาหวังจะกัดกินเขาขออะไรครับขอสติปัญญาจากพระเจ้าโอ้ข้าแต่พระเยโฮวาขอให้พระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์เป็นจริงณบัดนี้เพราะพระองค์ได้ทรงตั้งให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือชนชาติที่มากอย่างผงแห่งครีผงแห่งแผ่นดินโลกผงครีนะแห่งแผ่นดินโลกขอทรงประทานสติปัญญาความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะเข้านอกออกในต่อหน้าชนชาตินี้เพราะผู้ใดเล่าที่จะวินิจฉัยประชาชนของพระองค์ซึ่งใหญ่โตนักพระเจ้าตรัสว่าอะไรครับพระเจ้าโอ้โหโซโลมอนเธอนี่ฉลาดเธอฉลาดมากสิ่งที่เธอขอบางคนบอกว่าเจ้าอยากได้อะไรพระเจ้าขอเงินเจ้านั่นไม่ค่อยฉลาดเธอขอเงินแล้วเธอก็จะหมดไปพระเจ้าขอรถโอเคเธอขอรถแล้ววันหนึ่งรถก็จะเก่าพังไปขอบ้านโอเควันหนึ่งบ้านเธอก็จะเก่าแล้วก็พังไปแต่มีสิ่งที่อยู่กับเธอตลอดคือสติปัญญาถ้าเรามีสติปัญญาเราจะมีทุกสิ่งปัญหาวันนี้คือเราไม่มีสติปัญญาเราถึงทำผิดพลาดเรื่อยๆในชีวิตเราเพราะเราไม่มีสติปัญญาถ้าเรามีสติปัญญาเราจะรู้วิธีการลงทุนถ้าเรามีสติปัญญาเราจะรู้วิธีการเลี้ยงดูครอบครัวของเราถ้าเรามีสติปัญญาเราจะรู้วิธีการดำเนินบนโลกใบนี้ดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้โซโลมอนขอสติปัญญาพระเจ้าตรัสว่าอะไรเมื่อเขาทูลขอสติปัญญา11บอกพระเจ้าตรัสตอบโซโลมอนว่าเพราะว่าสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเจ้าเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติเจ้าไม่ได้ขอความมั่งคั่งเจ้าไม่ได้ขอเกียรติเจ้าไม่ได้ขอชีวิตของศัตรูทั้งไม่ได้ขอให้มีชีวิตยืนยาวเห็นไหมคนที่เชื่อพระเจ้าโอ้ยขอให้มีอายุยืนยาวให้เฮงๆเจริญรวยอายุยืนยาวเขาขออย่างเงี้ยส่วนว่าไม่ได้ขอให้อายุยืนยาวแต่ขอสติปัญญาพระเจ้าตัวแต่เจ้าได้ขอสติปัญญาความรู้เพื่อตัวเจ้าเองเพื่อเจ้าจะวินิจฉัยประชาชนของเราผู้ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนือเขาพวกแต่เพราะเหตุเจ้าขอแบบนี้เจ้าขอปัญญาเราจะไม่ได้ให้แต่ปัญญาเราจะให้อย่างอื่นเราประสาทสติปัญญาความรู้ให้แก่เจ้าและเราจะให้ทรัพย์สมบัติด้วยเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์ใช่ไหมเราจะให้เราจะให้ทรัพย์สมบัติเราจะให้ความมั่งคั่งเราจะให้เกียรติแก่เจ้าด้วยอย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่อยู่ก่อนเจ้าได้มีและไม่มีกษัตริย์องค์ใดภายหลังจะมีเหมือนกันคือโซโลมอนเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกในสมัยเขาว่าโซโลมอนฉลาดที่สุดในโลกต่างประเทศมาดูงานต่างประเทศมาหาเขาแล้วมาชื่นชมในสิ่งที่โซโลมอนได้ทำเงินทองไหลเข้ามาสู่ประเทศเขาร่ำรวยมหาศาลประเทศเต็มไปด้วยเงินและทองเกียรติทั้งหมดมีคนเข้ามาไม่มีใครอยากจะมาสู้กับโซโลมอนมีแต่คนเห็นโซโลมอนตกใจว่าโอ้โหคุณคิดพวกนี้ได้ยังไงคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงพระเจ้าแต่ว่าเราไม่ได้ให้แค่สติปัญญาแต่เราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอคือทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองเราจะให้เจ้าทั้งหมดและนั่นแหละเป็นที่มาของโซโลมอนคือขอปัญญาพี่น้องครับ31สิ่งที่เราอยากได้คือสติปัญญาในการดำเนินชีวิตเวลาผมพูดถึงดำเนินชีวิตบางคนเอาแล้วจะได้รวยไม่ใช่เดินแบบเอโนกเมื่อเช้านี้ดำเนินกับพระเจ้าเหมือนเอโนก
สติปัญญาทำให้เรารู้อะไรถูกสติปัญญาทำให้เรารู้อะไรผิดสติปัญญาทำให้เราก้าวเดินอย่างถูกต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิตขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการงานขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการดูแลครอบครัวของเราในปี23ที่จะมาถึงอันนี้คือสิ่งที่เราจะขอในวันที่31ธันวาแล้วก็ในข้อที่4ที่เราจะขอจากพระเจ้าคืออะไรข้อที่4ขอการปกป้องจากพายุที่จะมาพายุมาแน่เวลาเราพูดถึงพายุไม่ใช่หมายถึงฝนจะตกน้ำท่วมทุกพายุเลยพายุจากคนในบ้านเราบางคนจะเจ็บป่วยบางคนจะเข้าโรงพยาบาลพายุจากเงินหายไปพายุจากตกงานพายุจากการล้มละลายพายุจากครอบครัวพายุสารพัดพายุเขาเรียกพายุที่จะมาในปี22มันมาแน่นอนมาแรงด้วยพายุจากสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังจะมาโรคระบาดสิ่งที่เราต้องขอจากพระเจ้าคืออะไรครับพระเจ้าทุกคนเขารู้คนไม่เชื่อพระเจ้าเขารู้ว่าปีหน้าหนักแน่ๆ23หนักแน่ๆแล้วรู้ก็รู้ว่ามันหนักแน่ๆคือเราต้องฉลาดกว่าชาวโลกไม่ให้โง่กว่านะพี่น้องเราเป็นคริสเตียนไม่ให้โง่คนไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าได้ตรัสแล้วในนี้ว่ามันจะแย่ขนาดไหนเรารู้แล้วเรารู้ว่าโลกมันจะดีขึ้นหรือมันจะเลวลงในนี้บอกเราหมดแล้วเราฉลาดกว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าเรารู้นานแล้วเรารู้อะไรจะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายเรารู้แล้วพระคัมภีร์บอกแล้วอะไรจะเกิดขึ้นยุคสุดท้ายจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมีโรคระบาดมีการกระดานอาหารมีภัยพิบัติจากธรรมชาติมีการสงครามทุกสิ่งได้ถูกพยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนพระเยซูเสด็จมารับเราขึ้นไปอยู่กับพระองค์นี่ถ้าเกิดพี่น้องไปอยู่บ้านนั่งเฉยพี่น้องไปเที่ยวแล้วพี่น้องไม่กลัวพายุแต่โอ้จะไม่กลัวพายุหนึ่งจะไม่มาขอบคุณเจ้าก็ไม่มาพระพรเจ้าก็ไม่ต้องการเจ้าก็ไม่มาขอพรร่วมกับพี่น้องจะไม่กลัวพายุจะบอกมาเลยฉันสู้ได้คริสเตียนหลายคนเจอพายุแล้วเวลาเขาตรวจสอบกลับไปเขารู้ว่าเขาไม่ได้ขอพรเขาไม่ได้ขอบคุณในวันที่31ธันวาภัยพิบัติเกิดกับเขาพระเจ้าไม่ได้ปกป้องพระเจ้าไม่ได้ช่วยเพราะเขาไม่ต้องการพระเจ้าถามว่าอีก9 คนอยู่ไหนไม่มาคนเดียวแล้วพี่น้องไอ้คนเดียวที่มาเนี่ยก็ได้รับการรักษาให้หายจากอะไรครับจากโรคเรื้อนแล้วพระเยซูตรัสว่าเจ้าได้ความรอดด้วยเขาได้ถึงความรอดส่วนอีก9 คนได้แค่หายจากโรคเรื้อนไม่ได้ความรอดเขาขอบคุณไม่เป็นเขาเป็นคนอกตัญญูพระเจ้าสอนให้เราเป็นคนที่รู้จักการขอบคุณพระเจ้าอยากจะให้เราเตรียมพร้อมสำหรับปี23เตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับพายุใหญ่ดูสดุดีข้อสุดท้ายสดุดี125หนังสือสดุดีบทที่125ข้อ1ข้อ2หน้า1288หน้า1288สดุดีบทที่125ข้อ1ข้อ2บรรดาผู้ที่ไว้วางใจในพระเยโฮวาก็เหมือนภูเขาซิโยนซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใดพระเยโฮวาทรงอยู่รอบประชาชนของพระองค์ตั้งแต่เวลานี้สืบต่อไปเป็นนิจฉันนั้นพระเจ้าเปรียบเทียบนะบอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นเหมือนภูเขาซิโยนที่ซิโยนมีนะครับมีพระวิหารของพระเจ้าอยู่ที่ซิโยนหรือกรุงเยรูซาเล็มนั่นเองพระเจ้าแต่ว่าซิโยนแข็งแกร่งซิโยนภูเขาซิโยนไม่เคยหวั่นไหวซิโยนดำรงอยู่เป็นนิจเพราะอะไรเพราะมีภูเขาอยู่ล้อมรอบเยรูซาเล็มชั้นใดมีภูเขาล้อมรอบซิโยนล้อมรอบ
เยรูซาเล็มฉันใดพระเจ้าบอกพระเจ้าจะล้อมรอบคนของพระเจ้าเหมือนภูเขานั้นทำให้เขาปลอดภัยภูเขาของพระเจ้าจะล้อมรอบเราภูเขาของพระเจ้าจะล้อมรอบเราจากสารพัดพายุเราจะอยู่ได้ทนได้ในพายุนั้นพระบิดาพี่น้องครับเรื่องที่สี่ที่เราพูดคือขอการปกป้องจากพายุในปี23เรื่องนี้สำหรับผมนะผมจริงจังนะผมขอผมอย่างนี้มาทุกปีผมเห็นว่ามีแต่เราเจริญขึ้นเวลาเราขอแล้วเราเจริญขึ้นเราเจริญขึ้นทุกปีที่อยากจะบอกพี่น้องผมคิดว่าที่นี่ของเราเวสเกตน่าจะมาหมดคงจะไม่มีใครขาดแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องที่ลาดพร้าวถ้าพี่น้องกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างพี่น้องเปลี่ยนใจทันนะครับพี่น้องเปลี่ยนใจทันนะพี่น้องที่ลาดพร้าวงานเราจะเริ่มทานอาหารด้วยกันประมาณ4 โมงเย็นพวกแม่ครัวได้ทำอาหารตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะพอ4 โมงเย็นหรือ3 โมงเย็นเราจะเริ่มทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเราจะมีการประชุมรอบแรกเราจะเข้าประชุมประมาณ1 ทุ่มและนี่แหละพี่น้องทีนี้แหละ1 ทุ่มของเราจะถึงประมาณ4 ทุ่มเราจะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าในห้องนี้ทุกคนจะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าทุกคนจะมาขอบคุณพระองค์ทีละคนทีละคนทีละคนเราจะอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยมีพี่น้องหลายคนเจ็บป่วยมีพี่น้องเราบางคนสุ่มเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยเราจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องคนนั้นเป็นพิเศษเราขอพระเจ้าที่จะปกป้องและอวยพรพี่น้องของเราคนของพระเจ้าบางคนก็เจ็บป่วยส่วนพี่น้องที่ไม่ได้มาที่เวสเกตนะพี่น้องคิดจากกันอื่นนะพี่น้องก็ได้ทำนะครับพี่น้องก็ฟังผมแล้วแต่พี่น้องอยากจะทำหรือพี่น้องไม่อยากทำก็แล้วแต่พี่น้อง31พี่น้องโอเคไม่เป็นไรคิดจากเราไม่ทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องผมพูดถึงคิดจากอื่นนะเพราะนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคิดจากก็คิดเองตัดสินใจเองสำหรับผมอะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผมซีเรียสผมทำทุกปีแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องมารับพรกันในวันที่31 ธันวาที่ถึงนี้โอเคนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนพระเจ้าอวยพรนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าเราขอโมทนาสรรเสริญพระองค์เราศึกษาเกี่ยวกับพายุใหญ่กำลังจะมาในปี23พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้คำเทศนาในเช้าวันนี้หนุนใจพี่น้องที่พี่น้องจะเข้าใจที่พี่น้องจะมีความรู้สึกว่าพี่น้องต้องมารวมกับพี่น้องต้องรวมกับคริสตจักรในการมาประชุมร่วมกันในการสรรเสริญพระองค์ในการฟังเทศนาในการขอบคุณในการมาขอพระพรและในการที่จะขอพระองค์ปกป้องให้เราพ้นจากพายุในปี23พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อพระองค์ที่จะรู้พระคุณของพระองค์ว่าพระองค์ได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่ไม้กางเขนนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ลืมและข้าพระองค์ทั้งหลายก็รักกางเขนของพระองค์กางเขนของพระองค์มีค่ามหาศาลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณสรรเสริญพระองค์เราอธิษฐานด้วยพระบิดาเจ้าสำหรับอาหารที่เราจะรับประทานร่วมกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จัดเตรียมอาหารให้ได้รับพระพรมากมายจากพระองค์พี่น้องที่ได้ถวายทรัพย์สำหรับอาหารด้วยที่จะได้รับพระพรพี่น้องที่ล้างจานพี่น้องที่จัดเตรียมต่างๆขอพระองค์ทอดพระเนตรดูทุกมือและอวยพรพี่น้องทุกคนเราอธิษฐานสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนโอเคสู่ชัยจะนำเพลงสุดท้าย